ไอตอนที่ลมมันมาเนี่ยตอนนั้นเขาเฮ็ดอีหยังอยู่ครับไอไปแอบตู้เพราะว่าตอนลมมันมาแห้งเราเรียกประกันไปแอบตู้ไอ้ตู้เข้าตัวนี้นะคะแล้วมันลมพัดตัวนี้เขามีคนอยู่ในตู้บ่ครับตอนนั้นก็ค่ะเขาบอกออกไปดูข้อมูลด้วยทั้ง3 คนเลยแล้วความเสียหายหลายว่าตอนนี้ครับเรียกนักจะยุ่งหนีกันยิ่งยุ่งพอถ้าเราบนดีกับมันจะต้องถามเอ็มอยู่มาถึงแต่ที่เดี๋ยวมีช่างตู้อยู่ตรงเดี๋ยวถามไปที่อยู่เนาะเสามัน13ต้นมันลงอยู่11